พวกเรานักแสดงจากโมเดลเธอโปรเจกต์ค่ะเรื่อง Love Beyond Dream Series เพื่อเธออีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะมี่พัฒน์ พัทรนันท์ค่ะรับบทเป็นเลนี่ค่ะค่ะสวัสดีค่ะเอย่าอรพันธ์ค่ะรับบทเป็นรันค่ะน้องรันวันนี้เราจะมา reaction EP หนึ่งเรื่อง Love Beyond Dream ของเราใช่ตื่นเต้นนะตื่นเต้นมากเอาจริงๆก่อนหน้านี้พี่เขาบอกให้บูใช่ไหมย่านั่งแข็งอยู่เพราะว่าพอมานั่งนึกสถานการณ์แล้วคือมันเหมือนวนกลับมาอีกรอบนึงคือใช่การที่เราถ่ายจบแล้วแต่วันเนี้ยเราจะมารีมายมันอีกครั้งนึงถูกต้องหลายๆอย่างจริงๆไม่รู้เลยว่ามันจะออกเป็นมาเป็นยังไงเนาะพอมูตอนนั้นเราถ่ายแบบว่า EP 7 EP 1 EP 6อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ได้มาต่อกันพอวันนี้จะได้มาดูแบบเต็มแบบใช่ว่าเราที่มีการตัดต่อแสงสีเสียงภาพเอฟเฟกต์ต่างๆตื่นเต้นด้วยจะได้เห็นตัวเองใช่จะได้เห็นตัวเองในเวอร์ชันเลเน่กับน้องรันด้วยที่ไม่เป็นตัวเองอะที่ไม่เป็นตัวเราที่ไม่เป็นตัวเองที่เป็นแบบบอสเลเน่สุดเท่ย่าก็ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าทุกคนอาจจะเห็นโมเมนต์ที่ย่าอาจจะพูดไม่รู้เรื่องหรืออาจจะนั่งช็อกไปแป๊บหนึ่งเพราะว่าแบบซีนนี้คุณเลเน่เป็นซีนมันจะมีซีนที่จะต้องรอดูนะคะถ้าอย่างนั้นเราพร้อมแล้วค่ะไปดูกันเลยดีกว่าไหมคะเขาจริงเหรอมาเย้ในที่สุดในที่สุดเข้าไหมคะเราจะไม่เป็นมี่เอย่าแล้วเราจะเป็นรันเลเน่ละใช่คุณเลดารินกับน้องรันไปเฮ้ยน่ารักว่ะเอางี้อีกแล้วเนาะเหนื่อยเหรอภาพซิกเนเจอร์จิ้มแก้มขนาดนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวพี่คนสวยคนนี้จะไปส่งสวยจริงค่ะอันนี้คือรันบอกจากสายตาความสูงอะเนาะความสูงอะเอย่าใส่ค่ะคุณเดี๋ยวนะทีนี้เอย่าได้ใส่รองเท้าพื้นที่แบบว่าพื้นไม่มีส้นเลยแล้วพี่มี่ใส่สูง5 นิ้ววะใช่5 หรือ 4นี่แหละจำไม่ได้แต่แล้วดูความสูงอย่างนี้เอย่าเป็นลูกเด็ก3 ขวบพร้อมดูมี5 ขวบแล้วจำได้ไหมสิเนี่ยลิปสติกพี่มี่ติดอยู่ตรงหน้าย่าตรงนี้แกล้งมันอีกแล้วเลยต้องถ่ายอีกเพลงนึงนี่ไงเขาเอาช็อตนี้เขาเอาช็อตที่เพื่อนน่ารักมากช็อตเนี้ยเราอิมพอไว้กันเพราะว่าใช่เพราะว่าพี่มี่เห็นแล้วมันเป็นรอยปากพี่มี่ไงนี่แบบเช็ดน่ารักมากมันก็เลยออกมาเป็นแมจิกโมเมนต์อีก1 อันน่ารันดิน่ารันแต่ซีนนี้เป็นซีนสำคัญนะคะคนลุกอะน้องรันรวบรวมความกล้ามากๆอะใช่ทุกคนคือพอมันถึงโมเมนต์นั้นอะพอย่าได้มาดูถึงซีนนี้จริงๆอะย่านึกถึงความรู้สึกของรันได้เลยอะว่าณตอนนั้นใช่ไหมณตอนนั้นอะว่ารันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแค่พูดมันก็รู้สึกได้แล้วว่าความรู้สึกที่มันเปี่ยมอยู่ข้างในตลอดหลายปีที่อยู่กับพี่เลมาอย่างเงี้ยมันคือวันนี้จริงๆอ่ะคือวันที่เราเรียนจบจะต้องบอกว่าจะตัดสินใจอะไรบางอย่างซึ่งชอบมากๆค่ะซีนนี้เป็นซีนที่แบบพอตัดออกมาแล้วมันดีมากๆเลยดูต่อนะคะได้ดูต่อค่ะมันใช่เลยมันคือสิ่งที่แบบคิดอยู่ในหัวเลยมันน่าใส่มากใส่หัวไปให้พ้นซิงเนเจอร์เอย่าและรันคิวพี่มีก็จะเลิกขึ้นร้องไห้อยู่แน่เลยเพราะว่านึกถึงช่วงเวลานั้นใช่ผ่านไปกี่ปีก็ผ่านไปกี่ปีมันน่าจะเป็นเรื่องฝังใจนะอะไรแบบเนี้ยแบบเราอุตส่าห์รวบรวมความกล้าของเราอะเพื่อที่จะแบบแสดงออกไปอะแสดงออกมาเป็นช่วงเวลาที่มันผ่านไปแล้วอะหลายปีมากๆแต่สุดท้ายแล้วอะความทรงจำทุกๆอย่างเกี่ยวกับคุณเลเน่พี่เลอะก็ยังคงอยู่แล้วรันก็แบบพยายามที่จะลืมพยายามที่จะลบทุกอย่างแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้อะมันยังมีบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจอะที่อยากจะเคลียร์อะไรเงี้ยแล้วก็นี่แหละค่ะ
ต่อจากนี้ก็ให้ทุกคนรอดู โอ้ยเขามีกล่องเก็บของของเขานะ นี่คือกล่องเก็บความทรงจำ คือถ้าใครถ่ายรูปเอย่าแค่ตรงเนี้ยพี่ก็จำได้ จริงเหรอ แค่ตรงเนี้ยจำได้เลย เพราะว่า ลูกผม5 เส้นตรงเนี้ย น้องปังปอน พี่ช่างทำผมช่างบอกว่า น้อง ผมอันนี้ ปองๆ เอาไม่ขึ้นสักที ใช่ แล้วเข้าซีนทุกซีนอ่ะผมเอย่าจะเป็นคนแบบเหงื่อออกง่ายใช่ไหม ใช่ค่ะ ก็จะมาคอยรูปตรงนี้ให้ว่าเอย่าผมตรงนี้ต้องเก็บนะ ใช่ 5 ลูก แล้วพี่มี่อ่ะคือจะคอยเก็บลูกพุงให้เราเวลาที่ พี่จะเป็นแบบเนี้ยพี่ขำพี่มี่ มันเศร้าอยู่ตอนนี้ โอเคใช่ถ้านับ3 2 1เราไปเช่าเลยนะ อืม ปัง สู่ลอนดอน โอ้ my god อย่างนี้เลย โอ้ my god เท่มากพี่เลโหคนนี้มันไม่ธรรมดานะครับ ว้าวเท่มากเลย ลืมตายิงว่ะ อ้าวหนูขอกรี๊ดหนึ่งพี่ เท่ว่ะพยายามมากทุกคนเราใช้ปืนแบบเสียงจริง ๆ อ่ะ ที่มีความสั่นแล้วมีแบบควันจากกระบอกปืนจริง ๆ อ่ะ จะว่าปืนจริงก็ไม่ใช่เหมือนปืนที่ เป็นปืนอัดใช่ไหมคะ ใช่ แล้วก็จะมีควันไฟออกจากปากกระบอกจริง ๆ อ่ะ แล้วเสียงจริง ๆ แบบเสียงดังมากแล้วทุกคน ใช่ เราพี่เนี่ยต้องพยายามแบบยิงยังไงก็ได้ห้ามหลับตา เพราะกว่าจะกดอ่ะ มันหนักมากลั่นไกอ่ะ ใช่เวลาลั่นไกเนาะ มันหนักมากแล้วเรากดปุ๊บเราต้องห้ามตกใจอ่ะต้องแบบ ห้ามคอมพิวเตอร์แต่พี่มี่แบบ ใช่ ยิงจนชินแล้วถึงสีนี้ค่ะหุยเท่ แต่ดี มาก ออกมาดีออกมาดี ออกมาดีมากค่ะ พี่จะลาออกไปเป็นมือปืนแล้ว เท่จังวะทำไมอยู่เท่จัง เจ็บแขน นี่แหละ เศร้าอ่ะ เออ ฉันว่าละ เลยเหรอ โอ้ my god นี่ เอ้ย เดี๋ยวนะ อิโมชันว่ะ สงสารมากเลย อันนี้เสียงเข่าจริง ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเลย จังเลยเนาะรู้ยังน้อยอยู่ น่าจะเพิ่งลงจากเครื่อง แล้วหนูก็วิ่งมาเลย อิโมชันอีกแล้วอะ ความรู้สึกมันยังอยู่มั้ง พี่เลรู้ไหม โอ้โหกระโปรง ขาวมาก กระโปรงเซ็กซี่นะ สว่างขึ้นมาแล้วไงหลังจากวันนั้นอ้าวอันนี้มืดอีกแล้วรันเหมือนไม่เหลือใครจริงๆอ่ะไม่เหลือใครจริงๆคือก่อนหน้านี้รันยังมีเลเน่ถูกไหม อืม ที่มาคอยฮิวแล้วก็เข้ามา ใช่ เป็นโลก ค่ะ อีกใบให้รันอ่ะ แล้วพ ใบ อตรงนี้หายไปอีกมันก็เหมือนไม่เหลือใครของจริงอ่ะ ใช่ค่ะ เหมือนบนโลกนี้ไม่มีใครแล้ว ไม่เหลือใครแล้ว เลิกทำหน้าคว่ำแบบนั้นได้แล้ว เราพี่เลเป็นอะไรกับเรา ผมชอบทำหน้างอนนะหมอ ทำอะไร เราชอบไหมล่ะ เราชอบไหมล่ะเราชอบไหมล่ะ เซอร์ไพรส์ ไม่บอก อะไรนี่พี่เล 2020 แฮปปี้เบิร์ดเดย์ค่ะ Happy birthday ค่ะ Happy birthday I hope นี่ไง you're I hope always you're happy always happy ลายมือนั่น พี่อยากให้รันมีความสุข เผาสักที กูนอนไม่หลับมาตั้ง4 วัน 4 คืน กลัวว่าจะมีใครมาตรวจสอบเผาเร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้ โอ้ my god ลงไปเลย ตายเหรอ ยายจ๋า หนูกำลังจะไปหาแล้วนะ พ่อคะ แม่คะ หนูขอโทษ หนูไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ทุกคนหวังไว้ พี่เลรันขอโทษ ถ้ารันมีโอกาสสักครั้ง รันจะไม่มีวันหนีแบบนั้น รันจะอยู่ข้างพี่ รันจะทำทุกทางเพื่อให้พี่มีชีวิตอยู่ต่อไป รันอยากเจอพี่อีกครั้ง พ
อีกสักครั้ง ย้อนเลย ย้อนมาแล้ว ตื่นมาเลย ตื่นมาอยู่ที่เดิม หอน้องนี่ หอเดิมห้องเดิมค่ะ อืม นี่เหมือนย้อนกลับมาใน อืม โทรศัพท์ก็เป็นเครื่องเก่า ทุกอย่างย้อนกลับไปหมด ซึ่ง ตอนเราเรียนมหาลัยถูกไหม ใช่ ก่อนที่จะรับทุนไป ใช่ ลอนดอน วิ่งแล้วรัน รัน รันได้รันแล้ว รันสมชื่อ ความหวังของเขาอะเนาะอย่าร้องไห้หน้าบ้านเลยอะอย่าร้องไห้หน้าบ้าน เด็กเลยอ่ะ ร้องไห้เลยอะดีใจมากอะหนูดีใจ ผมบอก ผมบอก แอบมาร้องไห้หน้าบ้านคนอื่นได้ไง มันคือก ด ความ กิ่ง รู้ สิ สึก ข้าง ที่ หลังอะก็กดกิ่ง ไม่เรียกเขาด้วยนะ เหมือนแค่ อัน มา นี้น่าจะหลังจากที่เรา หลัง ทะเลาะ จาก กัน ที่ทะเลาะกันค่ะ อืม แล้วพี่เลก็อยู่ที่บ้านใช้ชีวิตของพี่เล อืม แต่รันเนี่ยคือแบบมีมาด้วยความหวังเลยว่าแบบแค่มาเห็นเขาอะแค่หน้าบ้านว่า เขายังมีชีวิต เขายังมี อยู่ ชีวิตอยู่อะแค่นั้นเราแบบ เฮ้ยมันคือการที่เราได้ย้อนกลับมาแล้วจริงๆอะไรเงี้ย ใช่มันจริงเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยไม่อยากจะเชื่อใช่ไหม ใช่ค่ะ บ้านใหญ่มากนะคะ เนี่ย อยู่กับใครคะเนี่ย อยู่กับคุณอยู่กับนาเดีย อยู่กับนาเดียสองคน แต่นี้มันก็เหมือนทำให้น้องรู้แล้วว่าอันเนี้ยย้อนกลับมาจริงๆ แล้วทำใจยอมรับได้แล้ว ใช่ มันคือความจริง อืม สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะ กลับมาแล้ว แต่งตัวให้มอมยังไง โดยที่ไม่มอม แต่งยังไงก็ไม่มอม ดูเท้า เปื้อนโคลนเปื้อนอะไรแบบวิ่งไป กลับมานั่งแบบ สีตาสวยมากเลย เป็นตัวเอง พี่เลมีชีวิตอยู่ หนูตั้งใจดูมากคือแบบฮึบกะลัน รู้ อะ หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาจารย์ หนูเองค่ะ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคะ พอดีมีเรื่องเกิดที่บ้าน เมื่อกี้คือตัดสายเลย อะไรอะ ตัดสายจาน อะไรเป็นอะไร ไม่จริง ไม่จริง ไม่ใช่ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยแหละ 5 ปีหลังจากนี้ พี่เลจะโดนฆ่านันสัญญาค่ะว่านันจะกลับมาให้ทันเวลานั้น คุยกับใครอะ คุย ไม่ได้อยู่คนเดียวเหรอซุกใครไว้ซุกใครไว้ อยู่กับใคร ซุกอลันอีกคนหนึ่งไว้แปดเอะอยู่ในกระจกไม่มีใครเลย สัญญาแล้วนะ next EP แล้วเหรอ ไม่อยากให้จบเลยอ่ะ คือหลายอารมณ์มาก เออ EP ในเรื่อง ย มันน่าติดตามอ่ะจะพูดอย่าง เนาะ เงี้ย น่าติดตามเนาะ เย้จบแล้ว เหมือนผ่านเรื่องราวมาเยอะมากเหมือนแบบ ใช่ค่ะ เหมือนมาย้ำเตือนสิ่งที่เราถ่ายไปแล้วแบบพอได้เห็นแบบเต็มๆอ่ะ คือมี่ก็ถ่ายในพาร์ทของมี่ไง แต่มี่ยังไม่ได้เห็นว่าพาร์ทของเอย่าถ่ายอะไรไปบ้าง ถึงจะรู้เนื้อเรื่องก็เถอะ ถึงจะแบบมีบทให้อ่านก็เถอะแต่ไม่รู้ว่าแบบสิ่งที่ออกมามันจะเป็นยังไง เป็นยังไง รูปร่างหน้าตาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ พอได้เห็นแบบผ่านเรื่องราวด้วยกันมาเยอะมากอะย่า เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ดู EP นี้ไป EP แรก ครั้งแรก จริงๆมันมีหลายเรื่องราวมากเลยอะแล้วเราอะรู้จักเลเน่ดีที่สุดกล้าพูดว่ารู้จักเลเน่ดีที่สุดเพราะว่าเป็นตัวเราไง สิ่งที่เราเล่นออกมา สิ่งที่เราพยายามเอาเรื่องราวของเขามาใส่ แล้วพยายามเข้าใจเขาอะก็จะมีเหตุผลบางอย่างที่เขาทำแบบนี้เราก็จะรู้ แต่คนดูอาจจะไม่รู้รันก็ไม่รู้ ใช่ คนอื่นก็ไม่รู้อย่างเงี้ยมันเลยเข้าใจเลเน่ทุกอย่าง แต่ก็เข้าใจรันแต่ ก็เข้าใจรันแต่ด้วยความที่มันอาจจะเป็นคนละมุมมอง ใช่ใช่ใช่ คนละมุมมองมากกว่า คือทั้งสองคนนี้ต้องมานั่งจับเข่าคุยกันอะว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือเกินคาดมาก เกินคาดจริงๆ คือตั้งแต่ที่จะเปิดกดสตาร์แล้วอะใจเต้นมากแล้วมันมีหลายซีนมากๆที่เราเล่นไปแล้ว ตอนที่เราเล่นอะเราตั้งใจมากใช่ไหมคะ ใช่ แล้วเราก็โฟกัสอยู่กับตรงนั้นจน แค่ แบบ บท ว่า ของเรา ไม่ได้คิดว่าภาพมันจะ จะ อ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 ก ก มา มาเป็นยังไง ประมาณไหน แต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าโปรดักชันของมีเมวายนะคะ แล้วก็ทีม Love Beyond Dream เก่ง ทำออกมาได้สุดยอดมากๆ สุดๆค่ะ แสงสีเสียงบท
นะคะบทตัวละครทั้งสองคนเลยคือไล่เรียงออกมาแบบทำให้เห็นว่าแบ็คกราวด์ของรันแบ็คกราวด์ของเรเน่แบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะความรู้สึกแต่ละความรู้สึกที่ถ่ายทอดออกมาผ่านตัวละครอย่างเงี้ยรวมถึงแบบว่าเมคอัพคอสตูมทุกอย่างเลยค่ะพี่ๆทุกฝ่ายทีมไฟทีมช่างผมอะไรอย่างเงี้ยย่าอยากจะขอบคุณทุกคนเลยจริงๆ เรา มันแบบ คือเรามองไม่ออกเลย ทุกองค์ประก ซ้ำ อบ ว่าภาพนั้นเป็นยังไง เราไม่ได้ ใช่ วิ่งไปดูหน้าตัวเองที่หน้าจอมอนิเตอร์เลยซ้ำอ่ะ ใช่ค่ะ เราไม่เห็นว่าเราจะเล่นออกมาเป็นยังไง แต่พอมาเห็นแบบนี้แล้วแบบสมบูรณ์แบบเนาะ สมบูรณ์แบบ มุม ใช่ เสื้อผ้าต่างๆ เขาคงหาที่ที่มันแบบดีที่สุดแล้วแบบสวยอะไรอย่างเงี้ย จริ ออง กมา และด้วยความที่ สวย เรา สวยมาก เราได้คุยกับพี่เมย์กับพี่เจนด้วยใช่ไหมคะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นึกถึงรายละเอียดของตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นผมเส้นหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไม่เป๊ะหรือว่ามีเส้นผมตกมานิดนึงอ่ะเขาก็จะแบบว่า ต้องแก้ คอย ใช่ เช็คคอยดูให้พี่คอนติเนียก็จะคอยมาแบบจัดการให้อะไรเงี้ยทำให้ตัวละครมันแบบภาพที่ออกมามันดู มันมูดเป็นมูดเดียวกันไปหมด เป็นมูดเดียวกัน จะเป็นอย่างนี้ ใช่ค่ะ ดีมากๆเลย ขอบคุณมีมาวายนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่รันเล่นๆนี่ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสพวกเราได้สร้างสรรค์ผลงานนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่แบบร่วมสร้างสรรค์ผลงานนี้ไปด้วยกัน ทุกคนแบบสุดยอดมาก สุดยอดมาก อันนี้ EP 2 มาได้เลยปะ เอ้ยจริง EP อยากดู 2 แล้ว อ่ะ ทุกตัวละครมีแบ็กกราวด์ของตัวเองหมด ใช่ค่ะ มีความต้องการของตัวเองหมดเลย ใช่ ต้องดูดี ญาติดีใจมาก แล้วก็แอบเขินนิดนึงนะพอเห็นตัวเองร้องไห้ พี่มี่อย่างเงี้ยคือเท่มากย่าบอกว่าพี่มี่แบบตอนที่ถือปืนอะเท่มากทุกคน ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะย่าว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันแบบฉากที่พี่มี่แบบเดินมาแล้วแบบปิ้วเนี่ยโอ้ยยากมากอะ ๆ มี่ขอให้ที่มี่ดูแล้วอินที่สุดคือตอนที่รันนอนลงไปกับพื้นแล้วอธิษฐานว่าที่แบบ ค่ะ จะได้เจอยายแล้วนะ ขอให้ จะได้เจอ เจอ พ่อแม่จะได้อะไรเงี้ยมันรู้สึกดูแล้วมันเศร้า เศร้ามากจริงๆอ่ะ ไอ้นี่ก็รู้สึกเหมือนกันย่ารู้สึกเหมือนกันว่าซีนนี้เป็นอีกซีนหนึ่งที่แบบตาตึงใจมาก แล้วก็เป็นอีกซีนหนึ่งที่ดีมากๆ แต่ย่าสำหรับย่าขอเลือกที่แตกต่างกันแล้วกันเพราะมันเยอะมากค่ะ ทุก จริงๆ ซีนเลยล่ะ ชอบ ชอบ หมดเลย ทั้งหมดเลยย่าขอเลือกเป็นตอบให้มันดีๆนะย่าขอเลือก ดีๆนะ ซีนที่ย่ารีแอคเยอะในตอนแรกแล้วกันค่ะ ทุกคนรู้ไหมซีนที่เปิดตัวพี่เลเน่ค่ะเท่มากทุกคน ตอนที่เกิด คือ เหตุการณ์รถคว่ำไปแล้ว ใช่ คือถ้าพูดถึงว่าเบสซีนของย่าเนี่ย จริง ๆ มันทั้ง EP ทั้งเรื่องนี่แหละค่ะเบสซีนของเราเลย แต่ว่าถ้าขอให้แบบเป็นซีนเปิดตัวพี่มี่หน่อยละกัน เพราะว่าเป็นซีนที่เขาออกมาได้เท่มาก แล้วก็ซีนภาพแสงมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบอยู่ในเหตุการณ์จริง ๆกำลังหนีเอาตัวรอดเพื่อที่จะแบบใช่ไหมคะ มันเท่มากอ่ะ ย่าก็เลยรู้สึกว่ามันตาตึงใจ อีกซีนหนึ่งถ้าสำหรับของตัวเองก็คือซีนร้องไห้ค่ะ ซีนที่อยู่ที่วัด แสดง วันนั้นอะเสื้อแดงทั้งวันอะวันนั้นเป็นวันที่อันลิมิตมากๆ ของการแสดงอิโมชัน a ลของลานความอ่อนแอของตัวเองออกมาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งย่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองอะตัวย่าเองอะจะสามารถที่จะแสดงอิโมชัน a ลออกมาได้ขนาดนี้ เพราะปกติเราเป็นคนที่เซนซิทีฟอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อทางด้านเนี้ยเยอะขนาดนั้น แต่ว่าวันนั้นกลับกลายเป็นว่าพอสถานการณ์มันพาไป พอเจอพี่เมย์พี่เจมส์ทุกคนสถานการณ์คนที่อยู่ตรงนั้นเสียงสิ่งแวดล้อมมันทำให้เราเข้าใจและเห็นภาพจริง ๆ ว่ามันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากติดตาม Love Beyond Dream Series เพื่อเธออีกครั้งของพวกเราด้วยนะคะ ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มทาง YouTube m i m y Official นะคะ หรือรับชมแบบออนไลน์เวอร์ชันอันคัดได้ทาง iQIYI หรือเว็บ iq.com นะคะ เวลา 3 ทุ่มนะคะ ก็สามารถติดตามนะคะ ทุกความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ทาง Modern Her Project นะคะ แล้วก็มี My Official ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเรานะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ เจอกัน ฝา นะ ด้วย คะ